จากการที่นักวิชาการของลาวคนหนึ่งชื่อภูมิดวงใสสุดำรงได้ออกมาโพสต์ Facebook บอกว่าภาคอีสานของไทยนั้นเคยเป็นของลาวโดยที่อ้างประวัติศาสตร์มาเล่าต่างๆนานาเพื่อโจมตีไทยและยกเอาแผนที่ในช่วงเวลาที่ราชอาณาจักรล้านช้างกำลังรุ่งเรืองสุดๆมาอ้างว่าในสมัยก่อนนั้นไม่เคยมีคำว่าไทยมาก่อนมีแต่คำว่าสยามและเขาก็บอกว่าสยามเป็นโจรขโมยเอาดินแดนล้านช้างหรือลาวมาโดยที่เขาอ้างอิงถึงแผนที่โบราณของอาณาจักรล้านช้างที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นเอาคนของลาวมาอยู่ในภาคอีสานของไทยด้วยซึ่งผมมองว่ามันไม่ถูกต้องนักและถ้าไทยจะอ้างแผนที่ของเราบ้างว่าลาวกับเขมรนั้นเป็นดินแดนของเรามาด้วยเช่นกันเขาจะว่ายังไงแน่นอนว่ามุมมองของแต่ละคนนั้นย่อมแตกต่างกันมันแล้วแต่ว่าใครจะคิดแบบไหนแล้วผมอยากจะตั้งคำถามกลับไปว่าสมมุติว่าถ้าคุณได้ภาคอีสานของไทยไปจริงๆคุณจะดูแลให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนที่อยู่กับไทยในตอนนี้ได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่ได้อย่างแน่นอนทำไมถึงไม่ได้ก็เพราะว่ามองดูเขมรกับลาวในตอนนี้ซึ่งเขาดูแลบริหารแผ่นดินปัจจุบันที่เขามีอยู่ได้ดีแค่ไหนเจริญรุ่งเรืองหรือไม่คำตอบก็คือไม่เพราะยังเป็นประเทศที่ล้าหลังอยู่เป็นอย่างมากไม่มีความคิดสติปัญญาในการพัฒนาอะไรเลยและในขณะเขมรกับลาวก่อนหน้านี้ได้มีสงครามกลางเมืองไม่เว้นแต่ละวันเข็นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนชาติเดียวกันจนคนในประเทศต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นคือผืนแผ่นดินไทยเพื่อเอาชีวิตรอดเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนเมื่อประชาชนเขาไม่พอใจที่จะอยู่ในประเทศที่มีแต่เรื่องวุ่นวายที่คอยกดขี่ข่มเหงประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของผู้นำและรัฐบาลเท่านั้นโดยไม่เคยสนใจเลยว่าประชาชนนั้นจะมีความเป็นอยู่อย่างไรและถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนเขาจะอยากกลับไปอยู่กับลาวหรือเขมรหรือไม่แต่ในทางกลับกันนั้นถ้าไปถามคนของเขาเองว่าอยากเป็นคนไทยหรือไม่คิดว่า90%อยากเป็นคนไทยทั้งนั้นเพราะคนไทยนั้นมีอิสระเสรีในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นทางการเรียนความคิดต่างๆนานาซึ่งแตกต่างมากกับ2ประเทศนี้เปรียบดั่งฟ้ากับก้นเหวลึกเลยทีเดียวท่านผู้ฟังทุกท่านจงพิจารณาเอาได้เลยซึ่งคำที่ผมพูดกล่าวมานี้ไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงแม้แต่อย่างใดเลยและ2แผ่นดินนี้คือลาวและเขมรนั้นเป็นแผ่นดินที่ต้องคำสาปอย่างไรนั้นผมจะเล่าบทความหนึ่งให้ฟังนะครับคำสาปแช่งของพญาโคตบูรณ์ต่อประเทศลาวและพวกทาสเขมรคือเครมพูชาในปัจจุบันว่ากันว่าในพงศาวดารลาวและภาคอีสานของไทยได้มีเรื่องเล่าและการบันทึกบางส่วนที่พูดถึงท้าวสีโคตหรือพญาโคตรบองได้สาปแช่งคนลาวเอาไว้ว่าจะไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองบ้านเมืองจะพบแต่ความทุกข์ยากลำบากความเจริญก็มีได้แค่ลิ้นงูที่แลบลิ้นออกมาแค่นั้นแต่ลองศึกษาประวัติศาสตร์ให้ลึกลงไปว่าเรื่องราวแบบนี้จะมีจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่พงศาวดารที่เล่าต่อกันสืบมาเท่านั้นแต่เมื่อลงในรายละเอียดเปรียบเทียบระหว่างพระธาตุพนมของไทยกับพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวก็พบหลักฐานว่ามีการก่อสร้างใกล้เคียงกันและคาดว่าผู้สร้างน่าจะมาจากฝีมือของกลุ่มช่างเดียวกันประติดประต่อมาจนได้รับรู้ว่าที่แห่งนี้ล้วนเป็นหนึ่งของราชอาณาจักรโคตบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดด้วยแล้วเหตุใดจึงมีคำสาปแช่งต่อแผ่นดินลาวและเขมรในพงศาวดารจากปากคำบอกเล่าสืบทอดกันมาก็ได้พิจารณาต่อไปว่าประวัติศาสตร์ของพงศาวดารนี้น่าจะมีการตัดต่อช่วงเวลาหนึ่งและได้หายไปช่วงเวลาหนึ่งและคาดว่าพระยาศรีโคตรบองน่าจะเป็นผู้ปกครองที่สำคัญของอาณาจักรขอมในยุคนั้นที่ได้ขึ้นมาปกครองอาณาจักรโคตบูรณ์ประวัติของอาณาจักรโคตบูรณ์ในยุคเมื่อหลายพันปีมาแล้วมีความรุ่งเรืองมากและมีกำลังพลที่เข้มแข็งมากๆด้วยจึงสามารถต่อต้านการบุกรุกขยายอาณาเขตของพวกขอมมาได้อยู่ตลอดเวลาเมื่อขอมไม่สามารถขยายอิทธิพลเข้ามาได้ก็ได้อาศัยการบุกยึดเอาดินแดนตามรอยต่อของแม่น้ำโขงทั้งหมด
ที่ไม่ได้อยู่ในอาณาเขตของอาณาจักรโคตบูรณ์ขอมจึงขยายอิทธิพลไปเรื่อยๆจากภาคอีสานในปัจจุบันขึ้นไปถึงภาคเหนือและได้สร้างเมืองขึ้นที่สุโขทัยและในตอนนั้นก็ได้เกิดตำนานเล่าขานเรื่องขอมพระร่วงที่สร้างอิทธิพลขยายออกไปกว้างไกลมากรวมไปถึงการผนึกรวมเอาอาณาจักรมอญทั้งหมดในตอนบนและตอนกลางมาขึ้นตรงกับอาณาจักรขอมทั้งหมดด้วยเมื่ออาณาจักรขอมมีกำลังมากขึ้นในตอนล่างก็ได้แผ่ขยายอิทธิพลเข้าสู่อาณาจักรโคตบูรณ์และสามารถยึดครองอาณาจักรโคตบูรณ์สำเร็จลงได้นั่นเองและคาดการณ์ว่าในยุคขอมที่มีอำนาจนั้นน่าจะเป็นยุคของกษัตริย์ในราชวงศ์ชัยวรมันซึ่งชี้ให้เห็นว่าอาณาจักรขอมไม่ใช่เขมรในปัจจุบันและเขมรน่าจะเป็นชนชั้นทาสเร่ร่อนที่ถูกกวาดต้อนมาให้ใช้แรงงานในยุคอาณาจักรขอมที่กำลังสร้างเมืองขึ้นมาในตอนล่างกษัตริย์ในราชวงศ์ชัยวรมันมีถึง9พระองค์แต่รุ่งเรืองที่สุดในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7ในตอนนั้นในพระราชวังได้มีการนำพราหมณ์ฮินดูจากชาวทมิฬอินเดียเข้ามาเป็นผู้ผูกดวงชะตาบ้านเมืองและสืบทอดประเพณีกันมาทั่วอาณาจักรสุโขทัยและกรุงอโยธยารวมไปถึงราชอาณาจักรพุกามเรียบร้อยแล้วและได้มีการนำภาษาเขียนของพราหมณ์ฮินดูทมิฬมาใช้กันอย่างกว้างขวางจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมภาษาเขียนของพราหมณ์ฮินดูจึงเหมือนกันหมดในภาษาเขียนของอินเดียที่นำมาใช้ในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่7และยิ่งสืบค้นประวัติลึกลงไปอีกก็ยิ่งพบว่าในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่9ได้สิ้นพระชนม์ลงและไปตรงกับยุคของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่พระองค์ได้รวบรวมไพร่พลสร้างขยายอาณาจักรลงมายังอาณาจักรขอมที่ปกครองอาณาจักรโคตบูรณ์ในตอนล่างด้วยประเด็นก็คือจากการคาดการณ์ว่าในอดีตจังหวัดนครพนมหนองคายไปจรดอุบลราชธานีของไทยประเทศลาวทั้งประเทศรวมไปถึงประเทศเขมรบางส่วนเคยเป็นอาณาจักรโคตบูรณ์มาก่อนจนเมื่อมาถึงยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่7พระองค์จึงได้ขยายอิทธิพลออกไปถึงอีสานของไทยเกือบทั้งหมดจนจรดถึงนครราชสีมาและรวมไปถึงประเทศเขมรทั้งหมดและเมื่อถึงยุคพระเจ้าชัยวรมันที่9อาณาจักรขอมก็ได้ล่มสลายลงจากการแผ่ขยายอิทธิพลลงมาของอาณาจักรสุโขทัยประเด็นก็คือประวัติศาสตร์ตรงช่วงนี้หรือไม่ที่ชนชั้นผู้นำของลาวและทาสเร่ร่อนเขมรได้ร่วมมือกันทำการกบฏต่อพระเจ้าชัยวรมันที่9และน่าจะเป็นพระองค์หรือไม่ที่ได้สาปแช่งชาวลาวและเขมรเอาไว้ในยุคนั้นแต่ทั้งหมดก็ถูกปกครองจากอาณาจักรสุโขทัยในปีพ.ศ. 1823 แทนอยู่ดีและเพราะพระเจ้าชัยวรมันที่9ในตอนนั้นก็ยังได้ยกเว้นชีวิตด้วยหลังจากนั้น30 ปีพระองค์จึงได้สวรรคตลงและพบว่าช่วงอาณาจักรสุโขทัยขึ้นปกครองนั้นทั้งลาวและเขมรก็ไม่กล้ากระด้างกระเดื่องต่ออาณาจักรสุโขทัยอีกเลยคำสาปแช่งต่อคนลาวในพงศาวดารคือไม่ให้พบกับความเจริญให้แผ่นดินร้อนเป็นไฟให้ผู้คนอดอยากทุกข์เข็ญให้ความเจริญแค่ลิ้นงูที่แลบออกมาเท่านั้นจนกว่าจะได้ผู้มีสติปัญญาและมีบุญญาธิการสูงขึ้นมาปกครองประเทศคำสาปแช่งต่อชนชาติเขมรในพงศาวดารก็คือให้คนในแผ่นดินต้องแตกแยกกันเป็นสิ่งเสี่ยงให้มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองให้เป็นคนที่มีปัญญาตกต่ำไม่มีวันเจริญทางสติปัญญาให้เป็นทาสของคนอื่นไปตลอดชาติและจักไม่มีผู้ใดมานำพาให้ประเทศหลุดพ้นจากความเป็นทาสได้บทความจากอาจารย์เดชา นฤนาถไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ประเทศเพื่อนบ้านรั้วติดกันเขาจะพยายามยุแยงให้แผ่นดินของไทยเกิดการแตกแยกร้อนรนมากเพียงใดขอให้คนไทยเราไม่ต้องไปใส่ใจเอามาปวดหัวให้มากนักมันเป็นแค่เพียงเสียงของเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญก็แค่นั้นนี่คือชนชั้นนักวิชาการของเขาเลยที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้แต่เราอย่าลืมว่าต้นเหตุที่เกิดเรื่องที่น่ารำคาญแบบนี้อาจจะมาจากพวกผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาอาจจะอยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ขอเพียงแค่คนไทยของเราทุกคน
รักและสามัคคีกันอย่าแตกแยกกันรวมกันพัฒนาชาติเราให้เจริญรุ่งเรืองเป็นประเทศศรีวิไลย์เมื่อนั้นเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญทั้งหลายก็จะเงียบไปเองเพราะเราแข็งแกร่งทุกด้านและยากที่เขาจะโจมตีเราได้ทุกรูปแบบ